สวัสดีค่ะมาพบกันอีกครั้งนะคะกับการรีวิวซีดีนะคะวันนี้ก็จะมาแกะกล่องนะคะซิงเกิลที่2ของ BNK48 นะคะ Koizuru Fortune Cookie นะคะหรือว่าคุกกี้เสียงทายนะคะก็มาวันนี้สดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งสภาพกล่องครั้งนี้ก็ดูจะโอเคกว่าครั้งที่แล้วนะคะเดี๋ยวก็มาดูกันแล้วกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นกล่องนะคะลายข้างกล่องเนาะBNK นะคะโอเคเดี๋ยวจะมาแกะของดูกันนะคะสำหรับซิงเกิลนี้ก็ซื้อมาทั้งหมด3แผ่นเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวมาแกะกันดูว่าจะได้อะไรกันบ้างนะคะซีดีโอเคเนาะน่ารักนะคะก็ทั้งหมด3แผ่นนะคะอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าเนาะนะคะก็ปกหลังนะคะเพลงก็มีตามนี้นะคะเดี๋ยวมาแกะแผ่นแรกกันนะคะโอเคได้แล้วนะคะโอเคค่ะหน้าปกเนาะน่ารักนะคะโอ้ดูด้านหลังเนาะโอเคใช้ได้เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะโอเคนี่ก็เป็นบัตรเข้าร่วมงานจับมือนะคะซีดีเนาะน่ารักนะคะโอเคลืมไปว่าชิน ชินที่แผ่นญี่ปุ่นเนาะมีซีดีแล้วก็มีดีวดีโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะเดี๋ยวอันนี้เป็นปฏิทินนะคะปฏิทินเนาะนะคะแล้วก็
ดีเนาะนะคะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเดี๋ยวมาดูบุ๊กเล็ตกันสักนิดหนึ่งนะคะค่ะเซนเตอร์ของเราและกัปตันอ๋อมาอีกครั้งนี้อีกโอเคน่ารักนะคะสวิงช้าใช่ไหมโอเคนะคะเดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งเป็นเนื้อเพลงนะคะเนื้อเพลงเนาะค่ะโอเคหน้าปกมีแถมปฏิทินเนาะแถมเป็นสติกเกอร์ใช่ไหมตะวันโอเคนะคะและที่สำคัญของเราก็คือรูปนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะเช่ใช่ไหมนะคะโอเคเนาะก็ซีดีแผ่นหนึ่งก็จะได้รูปเนาะมีสติกเกอร์มีปฏิทินนะแล้วก็บัตรจับมือเนาะครบใช่ไหมครบนะโอเคเดี๋ยวมาต่อกันที่ไปไหนแล้วเมื่อกี้นี้แผ่นที่2กันเลยนะคะสักครู่นะคะขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะคะก็1 แผ่นก็สนุนราคาเท่าไหร่นะ350ไหมซึ่งเหมือนเพิ่งบ่นไปตอนแกะแผ่นรอบที่แล้วนะคะว่าน่าจะมีอะไรนะงานจับมือเพิ่มจำนวนวันเนาะเผื่อแบบติดธุระอะไรอย่างงี้ซึ่งรอบนี้ก็เพิ่มจำนวนวันแล้วก็ขายอะไรแผ่นอะไรนะสคสเหรออะไรสักอย่างเพิ่มใช่ไหมเพิ่มมางานจับมืออีกวันหนึ่งว่ะแต่ก็แผ่นก็ใช้บัตรจับมือใช้ได้2 วันใช่ไหมนะคะก็สนับสนุนกันตามกำลังทรัพย์กันแล้วกันนะคะ เห็นช่วงนี้รู้สึกว่าจะออกค่อนข้างเยอะก็เลยทีเดียวเนาะก็จะมาลุ้นรูปกันเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าที่เดี๋ยวก็เหมือนเดิมเนาะนะคะเหมือนกันไหมเหมือนกันเนาะปฏิทินนะคะได้เชือกรางอุ้ยได้คนละแบบกันด้วยดีจังนะคะเนาะโอเคนะคะอีกรูปนะคะน้องจ๋าใช่ไหมนะคะเดี๋ยวมาอีกแผ่นสุดท้ายนะคะดูสิค่ะว่าจะได้อะไรใครนะคะงานจับมืออันนี้ก็เดอะมองงามใช่ไหมคะเนาะดีงามพระราม8ใกล้บ้าน ไม่ใช่แล้วคือใกล้บ้านนั่นเองนะคะซิงเกิลที่แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการแกะแผ่นกันแล้วมันแบบแกะไม่ออกใช่ไหมเดี๋ยวแผ่นจะลองแกะดูนะโอเค
นะคะแผ่นสุดท้ายนะคะที่เราจะแกะกันนะคะว่าครั้งที่แล้วก็จะได้เชอร์บางไป2 รูปติดๆนะเหมือนกับแต้มบุญที่สะสมมาทั้งหมดก็ได้หมดไปแล้ว โอเคแผ่นสุดท้ายนะคะลองแกะดูนะคะได้โอเคอยู่เนาะใช้ได้นะคะได้ซ้ำเนาะอันนี้เขามีกี่แบบอ่ะไม่รู้จ้ะสติกเกอร์อะซ้ำนะคะรูปสุดท้ายนะคะมาลุ้นกันนะคะซึ่งแล้วก็โอชิเชอร์ปรางนะคะมาดูในสุดท้ายจะเป็นใครค่ะ1 2โอ้โมบายนะคะโอ้รูปโอเคเนาะใครอยากแลกแคปเจอร์กับเราไหมอะนะคะก็โอเคกันเลยทีเดียวเนาะก็ซิงเกิลนี้นะคะซิงเกิลที่2ของ BNK48 เนาะก็มีของแถมหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะคะก็ดูกันดีๆเนาะมีครบกันหรือเปล่านะคะบัตรงานจับมือนะคะมีสติกเกอร์รู้สึกน่าจะมีอีกสักแบบหนึ่งใช่ไหมหรือยังไงไม่แน่ใจนะคะแล้วก็มีปฏิทินเนาะก็อย่างสุดท้ายก็เป็นรูปแถมนะคะโอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็รีวิวเล็กๆน้อยๆนะคะก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะคะก็ยังไงก็ติดตามกันได้เนาะนะคะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ